คนธรรมดาคนทำงานมหาเศรษฐีผู้นำหลายคนใช้ชีวิตตกอยู่กับความเสียดายครับทำอย่างไรให้คุณหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เจอทำอย่างไรให้คุณหาความเสี่ยงที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายทำอย่างไรให้คุณกล้าตัดสินใจในสิ่งที่อาจจะดูเหมือนความเสี่ยงแต่มันสำคัญสำหรับคุณนี่คือโจทย์ที่เราจะมาแคร็กด้วยกันนะครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับหากคุณผู้ฟังใช้ชีวิตตามนี้ครับมีแนวโน้มสูงมากที่ว่าคุณจะไม่เสียดายเวลาชีวิตที่ผ่านไปเลยเราจะมาพูดถึงหนังสือ The Earn Life กันครับผมชอบแนวทางการตั้งคำถามมากก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหาผมอยากให้ทุกท่านสำรวจตัวเองก่อนนะครับหากผมถามประโยคนี้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังแล้วชีวิตที่คุ้มค่ามันเป็นอย่างไรหรอครับผมอยากให้ทุกท่านลองตอบกับตัวเองดูนะครับมันสามารถมีหน้าตาเป็นอย่างไรหรือคุณผู้ฟังจะอธิบายออกมาได้อย่างไรบ้างและไม่ว่าคำตอบจะออกมาเป็นอย่างไรครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอจากทุกท่านคือขอให้ทุกท่านลองคอมเมนต์หน่อยครับนิยามความหมายชีวิตที่คุ้มค่าของคุณเป็นอย่างไรและบางทีนะครับคำว่าคุ้มค่าของคุณผู้ฟังอาจจะไปบันดาลใจคุณผู้ฟังบางท่านที่อยู่ในคอมมูนิตี้นี้ก็ได้นะครับและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันก่อนอื่นเลยสมมุตินะครับว่าคุณผู้ฟังมีนิยามชีวิตที่คุ้มค่าค่อนข้างชัดเจนคำถามที่2ครับแล้วตอนนี้รวมถึงอดีตที่ผ่านมาคุณคิดว่าคุณจะจากโลกนี้ไปด้วยความรู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตได้คุ้มค่าแล้วหรือไม่คำตอบนั้นคืออะไรครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังเห็นภาพมากขึ้นผมจะขอเอาตัวเองเป็นกรณีศึกษาเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมชีวิตที่คุ้มค่าหมายถึงอะไรมันคือชีวิตที่ได้ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่บางครั้งมันอาจจะหมายถึงความเสี่ยงบางครั้งอาจจะถูกมองว่าเป็นความบ้าบิ่นแต่ถึงอย่างไรก็ตามหากมันสอดคล้องกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ผมรู้สึกว่าผมยินดีที่จะทำไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามอันนี้อาจจะเป็นนิยามของผมครับและไม่น่าเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะมีโอกาสได้เจอบทโดยบังเอิญคุณมาเชลโกลสมิธครับหลายท่านน่าจะคุ้นๆผู้เขียนท่านนี้เขาว่ากันว่าถึงแม้นิยามชีวิตที่คุ้มค่าของเราจะแตกต่างกันไปแต่หากรวบรวมนิยามของชีวิตที่คุ้มค่าทั้งหมดออกมานี่คือความหมายที่ผมเชื่อว่ามันดีที่สุดและผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูประโยคต่อไปนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูประโยคต่อไปนี้ผมจะยังไม่บอกง่ายๆครับเพราะผมอยากให้คุณเข้าใจแบบลึกซึ้งก่อนอื่นเลยชีวิตของมนุษย์ครับนี่ไม่มีการโฆษณานะครับแนวทางการใช้ชีวิตของมนุษย์มันจะถูกแบ่งออกมาเป็น2ขั้วครับผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับสมมติมีเส้นตรงกลาง1เส้นฝั่งหนึ่งคือคำว่าเสียดายกับฝั่งที่2คือคำว่าอิ่มเอมใจในชีวิตของมนุษย์ความรู้สึกที่เราต้องการมากที่สุดก็คือเรามีชีวิตที่มีความอิ่มเอมใจถูกต้องไหมครับซึ่งมันเข้าใจได้ครับแต่ทุกท่านครับความจริงที่ค่อนข้างน่าเจ็บปวดของโลกนี้คืออะไรรู้ไหมครับคนธรรมดาคนทำงานมหาเศรษฐีผู้นำหลายคนใช้ชีวิตตกอยู่กับความเสียดายครับไม่ว่าเขาจะมีสถานะแตกต่างจากคนทั่วไปขนาดไหนก็ตามก็ใช่ว่าพวกเขาจะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองคุ้มค่าทุกท่านคิดว่าสิ่งนี้กำลังจะบอกอะไรเราครับการที่เราจะมีชีวิตที่คุ้มค่าบางทีมันอาจจะมีบางอย่างที่ขัดแย้งกับสามัญสำนึกทั่วไปหรืออาจจะขัดแย้งกับนิยามความสำเร็จที่สังคมสมัยใหม่กำลังมองด้วยซ้ำและนี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมหนังสือเล่มนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราไปตลอดกาลชีวิตของเราอยู่บนเส้นที่ทอดยาวระหว่างความเสียดายกับความอิ่มเอมใจและต่อไปนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังและผมเชื่อว่าอย่างน้อยเราน่าจะเคยเจอความรู้สึกทำนองนี้มาไม่มากก็น้อยครับเหตุการณ์หนึ่งครับ
มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าริชครับริชเป็นคนขับแท็กซี่ที่ทำงานเสริมระหว่างการเป็นนักศึกษาเพราะในประเทศสหรัฐครับราคาค่าเรียนก็ค่อนข้างสูงนักศึกษาก็อาจจะทำงานเสริมริชเลือกที่จะขับแท็กซี่และในวันนั้นเองครับวันที่เขาทำงานทั่วไปเลยเขากำลังขับแท็กซี่รอว่ามีผู้โดยสารจะขึ้นโดยสารไหมเขาก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศเยอรมันแล้วริชเห็นดังนั้นแล้วก็เลยขับไปจอดผู้หญิงคนนั้นก็เลยขอที่จะเป็นผู้โดยสารขอขึ้นรถทั้งสองคนได้พบกันค่อนข้างบังเอิญครับหลังจากนั้นริชกับผู้หญิงคนนั้นก็คุยสารทุกข์สุขดิบกันว่าคุณไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เยอรมันเป็นอย่างไรผมเองก็อยากจะรู้ว่าประเทศเขาแตกต่างจากประเทศเราอย่างไรในขณะที่การขับรถนี้ครับมันเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากสำหรับสองคนนี้มีความสัมพันธ์บางอย่างที่สปาร์กเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนครับระหว่างริชกับผู้หญิงคนนี้จนกระทั่งริชพาผู้หญิงคนนี้มาถึงที่หมายครับเป็นบ้านของเธอเองเธอลงจากรถริชก็ไปยกกระเป๋าของเธอครับไปที่ประตูบ้านและพยายามถ่วงเวลาให้นานที่สุดเพื่อคิดว่าจะทำอย่างไรต่อดีเพราะริชอยากจะเจอผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่งริชมองดูบ้านที่ผู้หญิงคนนี้กำลังอยู่ครับเป็นบ้านของครอบครัวเขามีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อยู่ในย่านที่ค่อนข้างหรูหราเป็นคนที่มีฐานะดีระดับหนึ่งเลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามริชก็พยายามที่จะถ่วงเวลาให้มากที่สุดอาจจะยกกระเป๋าช้าบ้างชวนคุยนู่นนี่นั่นบ้างจนกระทั่งเขาเริ่มคิดว่าเขาอยากเจอผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่งจังเลยอะแต่ริชครับในใจก็คิดว่าการที่โชเฟอร์ขอผู้โดยสารไปออกเดทมันก็ดูไม่ค่อยน่าสมควรเหตุนี้ครับริชจึงทำสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือเขาหยิบนามบัตรของโชเฟอร์ตัวเองแล้วก็เขียนชื่อตัวเองลงบนนามบัตรแล้วก็ยื่นให้กับเธอแล้วก็พูดว่าถ้าคุณต้องการเรียกแท็กซี่ไปสนามบินขอให้โทรหาเบอร์นี้แล้วก็บอกชื่อผมไปได้เลยครับผมชื่อว่าริชาร์ดและผู้หญิงคนนี้ก็ตอบกลับไปว่ายินดีมากๆเลยค่ะหลังจากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายครับแต่ระหว่างนี้ทั้งสองคนมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดการเชื่อมโยงไว้แล้วจนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งครับผู้หญิงคนนี้ก็โทรหาริชอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้น3 วันริชเริ่มมีความหวังแล้วถูกต้องไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการนัดในวันสุดสัปดาห์ชายคนนี้ขับไปที่บ้านของเธอแล้วก็จอดรถห่างออกมา3ช่วงตึกเพื่อรวบรวมสติครับมันดูเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยถูกต้องไหมครับริชมองไปที่บ้านของเธอแล้วก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันค่อนข้างหรูหรามากเลยทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังทายครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้คืออะไรลองทายดูครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับแต่แล้วครับริชก็ทำในสิ่งที่ตัวเองหาคำอธิบายไม่ได้ริชยืนตัวแข็งเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นเหตุผลอาจจะเป็นเพราะบ้านหลังใหญ่ของเธออาจจะเป็นเพราะย่านที่หรูหราหรือความจริงที่ว่าตัวเขาเป็นเพียงแค่คนขับรถแท็กซี่สุดท้ายครับริชก็ไม่กล้าเดินไปที่บ้านของผู้หญิงคนนั้นชายคนนี้ไม่เคยได้เจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลยและเขาก็เก็บความเสียดายนี้ไว้จนเวลาผ่านไป40ปีครับคุณผู้ฟังได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องราวเรื่องนี้ครับนี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นครับและแน่นอนว่าบางครั้งคนคนนั้นอาจจะเป็นเราเสียเองมันดูเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยใช่ไหมครับในฐานะที่เราเป็นคนนอกมองเข้าไปเรารู้เลยว่าริชนายมีความหวังมากเลยนะนายสามารถที่จะพูดคุยคบหากับเธอได้เลยนะแต่ทำไมนายถึงปลีกตัวออกมาแล้วปล่อยให้ตัวเองเสียดายมาจนถึง40ปีล่ะเรามองจากคนนอกเราจะรู้สึกว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นแต่ถ้าเราเป็นริชซะเองหลายครั้งเราก็เป็นแบบนั้นครับถูกต้องไหมครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมชีวิตที่เสียดายมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลย มันมักจะเกิดขึ้นจากความกลัวการตัดสินใจครึ่งๆกลางๆของเรา ดังนั้นต่อจากนี้คุณผู้ฟังจะรู้ครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะไม่ต้องมาทนทุกข์กับความเสียดายในสิ่งที่เราควรจะทำแต่กลับไม่ได้ทำความจริงแล้วก็คือ
อย่างที่ผมบอกครับตั้งแต่คนธรรมดาไปจนถึงมหาเศรษฐีต่างต้องทนทุกข์กับความรู้สึกที่ว่าชีวิตของตนไม่ได้ถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าดังนั้นต่อไปนี้จะเป็นนิยามความหมายของคำว่าชีวิตที่คุ้มค่าจากหนังสือ The Earn Life นะครับนี่คือประโยคที่สำคัญที่สุดและผมอยากให้ทุกท่านดูประโยคนี้ดีๆครับชีวิตที่คุ้มค่าหมายถึงการใช้ชีวิตในแบบที่การตัดสินใจความเสี่ยงและความพยายามของเราสอดคล้องกับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามประโยคนี้เป็นคีย์ที่สำคัญมากครับชีวิตที่คุ้มค่าขึ้นตรงอยู่กับการตัดสินใจการเผชิญหน้ากับความเสี่ยงการทุ่มแรงทุ่มเวลาที่สอดคล้องกับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราโดยไม่สำคัญเลยครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามสิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าคุณมีเป้าหมายที่คุณบอกได้ว่านี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง แล้วคุณทำในสิ่งที่มันอาจจะดูเสี่ยง มันอาจจะเป็นความพยายามที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ แต่นั่นแหละครับคือหนทางที่จะทำให้เราเจอชีวิตที่คุ้มค่า โดยที่เราเองก็แทบจะไม่สนใจเลยว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเรานั้นคืออะไรนั่นเอง สำคัญมากไหมครับประโยคนี้ ดังนั้นโจทย์ที่ผมจะต้องทำให้คุณผู้ฟังก็คือทำอย่างไรให้คุณหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เจอทำอย่างไรให้คุณหาความเสี่ยงที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายทำอย่างไรให้คุณกล้าตัดสินใจในสิ่งที่อาจจะดูเหมือนความเสี่ยงแต่มันสำคัญสำหรับคุณนี่คือโจทย์ที่เราจะมาแคร็กด้วยกันนะครับคุณมาเชลโกสมิธเขาบอกว่ามนุษย์จะตัดสินใจอย่างดีที่สุดโดยอาศัยเป้าหมายที่ชัดเจนและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 2. เรายอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหากมันสอดคล้องกับเป้าหมายรวมถึงการเข้าใจตัวเอง 3. เราทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่ในการกระทำที่เกี่ยวข้องกับความทะเยอทะยานและความปรารถนา ซึ่งตรงนี้ผมจะลงรายละเอียดหรือชั่งดาวมากขึ้นนะครับผมอยากให้ทุกท่านค่อยๆหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วเรามาตั้งใจโฟกัสบทเรียนนี้กัน อย่างแรกครับ เราตัดสินใจอย่างดีที่สุดโดยอาศัยเป้าหมายที่ชัดเจนรวมไปถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ก่อนอื่นเลยครับ หากผมให้คุณผู้ฟังคิดเป้าหมายเร็วๆที่คุณรู้สึกว่านี่แหละเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ คุณจะตอบตัวเองว่าอะไรครับ พูดกับผมได้เลยครับ เพื่อที่จิตใต้สำนึกของคุณจะได้ทำงานในระหว่างการฟังพอดแคสต์นี้ไปด้วย และเป้าหมายของคุณผู้ฟังถ้าคุณมองว่ามันยิ่งใหญ่ทีนี้เรามาดูเป้าหมายนี้อีกรอบหนึ่งหากคุณทำเป้าหมายนี้สำเร็จโลกใบนี้มันจะดีขึ้นอย่างไรบ้างครับจากเป้าหมายนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านตอบได้ครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันคลุมเครือแต่บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าชัดเจนแต่ผมจะมี Key Factor สำคัญบางอย่างเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีแค่คุณเท่านั้นที่เข้าใจมัน หากเป้าหมายของคุณเวลาไปอธิบายให้ใครฟังแล้วบางคนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแสดงว่านั่นเป็นเรื่องที่1คุณอาจจะสื่อสารไม่เก่งกับ2เป้าหมายของคุณมันอาจจะยิ่งใหญ่มากจนคนธรรมดาคาดคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้คือ Key Factor ที่1กับ Key Factor ที่2หากเป้าหมายนั้นไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกกลัวแสดงว่ามันยังไม่ใหญ่พอครับ คุณกลัวหรือเปล่าหากจะต้องลงมือทำกับเป้าหมายนั้น คุณกลัวหรือเปล่าหากเป้าหมายนั้นมันจะไม่สำเร็จ หากเป้าหมายใดก็ตามยังไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกกลัว นั่นได้เวลาแล้วครับที่เราจะขยายพื้นที่เป้าหมายนั้นให้มันใหญ่มากขึ้น เพราะยิ่งเป้าหมายของมนุษย์คนหนึ่งใหญ่มากเท่าไหร่มันเท่ากับว่าความฝันของเขาจะสามารถรองรับความฝันเล็กๆน้อยๆของคนอื่นได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่ว่าทำไมผู้นำที่เก่งๆผู้นำที่ยิ่งใหญ่เขาถึงจะมีความฝันที่มันดูยิ่งใหญ่มากเลยจนเราอาจจะรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอแต่นั่นแหละครับคือการเดินทางไปสู่ชีวิตที่คุ้มค่าในแบบของพวกเขาและข่าวดีคือพวกเราทุกคนก็สามารถไปถึงจุดนั้นได้เริ่มต้นที่เป้าหมายก่อนครับทีนี้คำถามต่อมาครับ
แล้วถ้าเป้าหมายของเรามันใหญ่มากแล้วเรารู้สึกกลัวและอีกทั้งเราก็รู้ว่าศักยภาพของเราในตอนนี้มันยังไม่ถึงเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรหนึ่งในคัมภีร์หนึ่งที่เคยเล่าให้ผมฟังก็คือหากเป้าหมายใดก็ตามที่เราตั้งเอาไว้และเรารู้เลยว่ามันเกินศักยภาพของเราไปมากๆจนเรารู้สึกมันไม่น่าจะทำได้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั้นอาจจะส่งผลเสียในบางบริบทครับ ดังนั้นในอีกแง่หนึ่งก็คือลองตั้งเป้าหมายที่คุณรู้สึกว่าศักยภาพของคุณในอนาคตจะทำได้มันจะยังไม่ได้สูงเกินไปกว่านั้นเพื่อที่ว่าจะทำให้คุณมองเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นนั่นเองอันนี้แนวทางการวางเป้าหมายตัวที่1นะครับและเดี๋ยวผมจะมีเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆให้ทำหลังจากคลิปนี้นะครับอย่างที่2ก็คือความเสี่ยงเรายอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหากมันสอดคล้องกับเป้าหมายและการเข้าใจตัวเอง จะมีอยู่2บริบทครับคุณมาแชลโกสมิธเขาบอกว่าความเสี่ยงมันคือความไม่แน่นอนถูกต้องไหมครับผมเลยจะมีประโยคหนึ่งซึ่งมันจะดูขัดแย้งกับแนวความคิดของฝั่งตะวันออกในระดับหนึ่งเลยครับหากคุณอยากจะมีชีวิตที่คุ้มค่าคุณไม่สามารถตั้งเป้าหมายเป็นความมั่นคงได้ครับไม่ได้เลยครับหากคุณอยากจะมีชีวิตที่คุ้มค่าคุณต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วมนุษย์ครับกลัวความไม่แน่นอนหรือกลัวความไม่รู้มากๆมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องการประเมินผลเราต้องการตัวเลขที่มันชัดเจนเราต้องการอะไรที่มันคาดเดาได้มากๆทำไมเราถึงต้องการความมั่นคงเพราะมันแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วความเสี่ยงต่อชีวิตที่คุ้มค่าล้วนแล้วมีแต่ความไม่แน่นอนล้วนแล้วเป็นการออกจากกรอบความมั่นคงแทบทั้งสิ้นดังนั้นคำถามสำคัญมากครับ คุณอยากได้ชีวิตที่มั่นคงหรือคุณอยากได้ชีวิตที่คุ้มค่าครับตรงนี้แหละครับมันจะเกี่ยวโยงกับตัวที่2เรื่องของการเข้าใจตัวเองการเข้าใจตัวเองในที่นี้มันหมายถึงการรู้ว่าตัวตนของเราคืออะไรอะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีอะไรคือสิ่งที่เราทำได้ไม่ดีอะไรเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนอะไรคือสิ่งที่เราจะทำและเป็นสิ่งที่เราจะไม่ทำความเสี่ยงที่เกิดขึ้นควรจะสอดคล้องกับตัวตนของเราด้วยครับ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างผมแล้วกันครับ หากผมอยากจะเสี่ยงกับการทำอะไรสักอย่าง มันควรจะเป็นความเสี่ยงที่ผมรู้ว่าตัวผมหลงไหลทำได้ดี ผมคงจะไม่เอาการทุ่มแรงทุ่มเวลาหรือความเสี่ยงไปใช้กับสิ่งที่ผมไม่มีความรู้หรือผมไม่ได้หลงไหลเลย เพราะสุดท้ายความเสี่ยงนั้นมันจะนำมาซึ่งความล้มเหลวในปริมาณที่สูงครับ แต่ความเสี่ยงใดๆก็ตามที่สอดคล้องกับตัวตน ผมอาจจะอยากทำให้คนเข้าถึง Super Intelligent อยากให้คนเห็นว่าสุดท้ายแล้วพวกเขามีทรัพยากรทุกอย่างที่ตัวเองมีอยู่แล้วแล้วความเสี่ยงใดๆก็ตามที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายนี้ผมจะตัดสินใจทำได้ง่ายมากขึ้นเพราะมันสอดคล้องกันเห็นไหมครับทุกท่านแนวทางการมีชีวิตที่คุ้มค่ามันดูเรียบง่ายมากเลยถูกต้องไหมครับแต่มันคือการตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่าครับทีนี้ตัวที่3เราทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่ในการกระทำที่เกี่ยวข้องกับความทะเยอทะยาน มันหมายถึงการตั้งกรอบเวลาแล้วตั้งใจไว้ว่าในกรอบเวลาเท่านี้คุณจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จสิ่งสำคัญก็คือเจ้าการกระทำนั่นแหละครับจะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของคุณเห็นไหมครับได้3ตัวแล้วครับการตัดสินใจความเสี่ยงและความพยายามหรือความทะเยอทะยานอันนี้คือคีย์คอนเซปต์ที่เป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยครับและต่อไปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเอาสมุดกับปากกาหรือถ้าท่านใดขับรถหรือกำลังนอนฟังอยู่ ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังคำถามเหล่านี้แล้วลองตอบกับตัวเองมากเลยครับ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานครับจากชุดคำถามนี้ คุณมาแชลโกสมิธเขาบอกว่าหากคุณจะต้องเอาคีย์คอนเซปต์สั้นๆเลยไปใช้ในการสร้างชีวิตที่คุ้มค่า มันจะมีสูตรหนึ่งที่ชื่อว่า Triple A ครับ Triple A A ตัวแรกคือ aspiration หรือความปรารถนา A ตัวที่2คือ ambition ความทะเยอทะยานและ A ตัวที่3ก็คือ action ก็คือการลงมือทำนั่นเอง เราจะมาลงรายละเอียดใน A แต่ละตัวนะครับจะคล้ายๆกับสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้าแต่เราจะเอามาทำเป็นเวิร์กช็อปเท่านั้นเอง A ตัวแรกคือ aspiration ความปรารถนาคือสิ่งที่คุณอยากจะเป็น
นั่นหมายความว่าความปรารถนาจะไม่มีกรอบเวลาครับผมอยากจะเป็นคนที่ทำให้ผู้คนค้นพบ Super Intelligence ในตัวเองและทำให้พวกเขารู้ว่าพวกเขามีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้วนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงจากการเรียนรู้คุณผู้ฟังจะเห็นว่าเป้าหมายที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันไม่ได้มีกรอบเวลาว่าผมจะทำให้สำเร็จเมื่อไหร่มันเป็นความปรารถนาที่ผมต้องการสร้างหรือผมต้องการเป็นซึ่งคุณผู้ฟังเองก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ครับดังนั้นคำถามนี้ครับคุณจะจากโลกนี้ไปอย่างไร และคุณอยากมีตัวตนแบบไหนในระหว่างการมีชีวิตนี้ครับ30วินาทีลองตอบคำถามนี้ดูครับเอาละครับคุณผู้ฟังได้ A ตัวแรกแล้วถูกต้องไหมครับความปรารถนาสิ่งที่คุณอยากจะเป็นโดยที่ไม่มีกรอบเวลามาบังคับทีนี้เรามาดู A ตัวที่2ครับคือ ambition หรือความทะเยอทะยานความทะเยอทะยานต่างจากความปรารถนาตรงที่มันมีกรอบเวลาครับขอเอาตัวเองเป็นตัวอย่างแล้วกันครับง่ายดี ผมอยากจะส่งมอบความรู้ให้คนค้นพบอิสรภาพอยากให้คนค้นพบ Super Intelligence ภายในตัวเองทีนี้ Ambition ความทะเยอทะยานที่ผมต้องทำก็คือผมจะต้องสร้างองค์กรในระยะเวลา5ปีที่เจาะกลุ่มตลาดนี้แล้วก็สร้างอิทธิพลการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในด้านการพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะภายใน5ปีและใน5ปีต่อจากนั้นผมก็จะทำ1 2 3มีแผนแล้วครับแล้วผมจะต้องเอาความทะเยอทะยานทั้งหมดมาใช้กับแผนเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าความปรารถนาของคุณผู้ฟังจะมีโอกาสเป็นจริงมากขึ้นอีก10เท่าเพราะความทะเยอทะยานครับแต่คีย์สำคัญเลยก็คือความทะเยอทะยานจะต้องสอดคล้องกับ aspiration ของคุณหรือความปรารถนาทีนี้คำถามครับคุณผู้ฟังอะไรคือเป้าหมายที่คุณต้องการทำและคุณจะทำมันให้เสร็จเมื่อไหร่เชิญครับ30วินาทีจับเวลาครับ เอาละครับเราจบที่ A ตัวที่2นะครับเรามากันที่ A ตัวที่3 Action Action ก็คือการลงมือทำไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามครับอันนี้เราจะมาดูในกรอบเวลาใน1วันใน1วันครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตว่าคุณใช้เวลาในสิ่งที่มันสอดคล้องกับ Ambition และก็ Aspiration หรือเปล่า Action ครับอะไรคือสิ่งที่คุณจะทุ่มเทลงมือทำในปัจจุบันและสอดคล้องกับความทะเยอทะยานและความปรารถนาใน1 วันคุณผู้ฟังต้องทำอะไรบ้างครับ30วินาทีครับจับเวลาเยี่ยมครับทีนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับแอคชั่นสมมุติผมรู้ตัวแล้วว่าผมจะต้องมีความทะเยอทะยานแบบไหนมีความปรารถนาอย่างไรผมก็จะมาสังเกตตัวเองแล้วครับว่าแอคชั่นที่ผมทำอยู่ในทุกวันนี้มันสอดคล้องกับ A 2ตัวที่เหลือหรือเปล่าอย่างตอนนี้ผมกำลังถ่ายทอดความรู้กำลังทำวิดีโออยู่มันสอดคล้องนะเพราะมันทำให้ผมได้ทำให้ผู้คนค้นพบ Super Intelligence ภายในตัวเองนั่นหมายความว่าผมก็ควรจะทำอะไรที่มันเป็นแอคชั่นดีๆแบบนี้ต่อไปแต่ถ้าบางวันผมไปเล่นโซเชียลผมไปปาร์ตี้แล้วผมรู้ตัวเลยว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับ ambition หรือ aspiration ผมก็ควรจะใช้เวลากับสิ่งเหล่านั้นให้มันน้อยลงถูกต้องไหมครับ
คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับพอคุณมีความปรารถนาที่ชัดเจนพอคุณมีความทะเยอทะยานแล้วรู้ว่าจะทำสำเร็จเมื่อไหร่แอคชั่นมันจะค่อยๆเปลี่ยนครับและถ้าแอคชั่นเราเปลี่ยนไปในการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกเราจะไม่มีชีวิตที่คุ้มค่าได้อย่างไรจริงไหมครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะมีแนวทางการตั้งเป้าหมายที่ทำให้คุณเจอคำว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จริงๆผมจะแนะนำแบบนี้แล้วกันครับผมจะแนะนำให้คุณลงมือทำซึ่งผมเองอาจจะยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในระดับนั้นแต่ผมจะมีชุดความรู้และก็แนวทางที่เชื่อว่าเหมาะกับทุกท่านครับ Ultimate Life Goal Setting ของ Life Felicia ครับซึ่งคลาสเรียนของเขาจะทำให้คุณผู้ฟังได้มาตั้งเป้าหมายกันจริงๆอันนี้ผมอยากส่งมอบให้คุณผู้ฟังเลยครับเพราะหลายท่านจะได้ตกผลึกจากการลงมือทำจริงๆถูกต้องไหมครับและผมเชื่อว่าผมควรจะส่งมอบสิ่งนี้ให้กับคนที่ทำได้เก่งกว่าผมและผมจะเป็นเกียรติมากครับผมได้ส่งมอบสิ่งดีๆนี้และคุณผู้ฟังได้นำไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าคลาสสัมมนาคลาสเรียนตั้งเป้าหมายสุดท้ายของชีวิตเลยจริงๆเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเป็นคลาสเรียนของทาง Life Editor ต้องขอบคุณพี่โอมมากนะครับซึ่งเขาก็เป็นอาจารย์ผมอีกต่อหนึ่งเหมือนกันก็เลยอยากจะส่งมอบให้กับทุกท่านเป็นอีกทางหนึ่งครับ นี่ก็คือคอนเซปต์ของหนังสือ The Earn Life นะครับจริงๆผมนำมาเพียงแค่ส่วนแรกเองยังไม่ได้เข้าถึงบทกลางเลยด้วยซ้ำหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ผมแนะนำให้คุณอ่านนะครับต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์ VLearn ที่นำหนังสือเล่มนี้มาแปลตั้งคำถามได้ดีมากครับชีวิตที่ไม่เสียดายต้องใช้อย่างไรทีนี้ผมขออนุญาตแถมบทเรียนสุดท้ายแล้วกันครับเราจะเป็นคนใหม่ในทุกๆครั้งที่ลมหายใจของเราเปลี่ยน คุณผู้ฟังสามารถจะเป็นใครก็ได้ คุณแทบไม่จำเป็นจะต้องยึดติดอยู่กับอดีตของตัวเองเลย ตัวตนของเราจะเปลี่ยนไปในทุกๆครั้ง เมื่อเราเปลี่ยนลมหายใจครับ เราไม่มีข้อจำกัดอะไรมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง และนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Earned Life นะครับ และเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่าน และขอให้ทุกท่านได้สร้างชีวิตที่คุ้มค่าตั้งแต่วินาทีนี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ